5ปืนจิ๋วพกซ่อนเนียนกริปที่นักสืบคนมีไว้ครอบครองงานสืบสวนหรือที่เราเรียกว่านักสืบซึ่งนักสืบโดยทั่วไปมักจะมีการปลอมตัวพรางตัวหรือทำให้ตัวเองกลมกลืนกับผู้คนกับสภาพแวดล้อมนั้นๆให้ได้มากที่สุดเมื่อได้รับภารกิจให้เข้าไปเก็บข้อมูลหรือแฝงตัวเพื่อจับกุมคนร้ายต่างๆแต่สิ่งจำเป็นที่นักสืบทั้งหลายต้องมีประจำกายนั่นก็คืออาวุธปืนที่ไม่เป็นที่สังเกตได้ง่ายว่าเราพกปืนมาด้วยดังนั้นปืนพกที่สามารถช่วยหลบซ่อนสายตาคนทั่วไปก็ควรจะมีขนาดค่อนข้างเล็กแต่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการป้องกันตัวในภาวะฉุกเฉินได้ซึ่งเราขอแนะนำปืนพกขนาดเล็ก5รุ่นที่เหมาะกับการพกซ่อนเนียนๆ 1. Ruger LCPC เล็กพริกขี้หนูตัวนี้ด้วยระบบลั่นไกที่ปรับแต่งเพิ่มมาจากรุ่นที่แล้วทำให้ลั่นไกได้ดีขึ้นและมีความพิเศษเรื่องน้ำหนักตัวที่เบายิงระยะประชิดได้ค่อนข้างแม่นยำทำให้เจ้า Ruger LCPC นั้นเป็นที่หมายปองของหลายคนทีเดียว Alright. There's a cowboy over there. Yeah. Not bad. Okay. 2. Sig Sauer P238 HD ด้วยการออกแบบที่สวยบาดตาบาดใจกระบอกนี้มาพร้อมกับศูนย์เล็งในไซส์และอุปกรณ์ต่างๆครบครันไม่แพ้ตัวพี่ใหญ่ในยี่ห้อเดียวกันเลยแต่จะมีน้ำหนักมากสักหน่อยและราคาสูงไปนิดเมื่อเทียบกับปืนพกซ่อนรุ่นใกล้เคียงกัน Just for kids. All right. And maybe that guy right there. Okay. 3. KP380 ซึ่งมาพร้อมกับการออกแบบที่ดูทันสมัยขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาเนื่องจากตัวสไลด์เป็นสแตนเลสด้ามปืนเป็นโพลิเมอร์และอีกจุดเด่นคือไกปืนที่นุ่มยิงง่ายมากแต่ค่าตัวก็จะสูงสักหน่อยเช่นกัน 4. Smith & Wesson M60 ถ้าจะให้แนะนำปืนพกซ่อนแบบลูกโม่สักกระบอกต้องนี่เลย Smith & Wesson M60 เราทราบกันมายาวนานแล้วว่าทางค่ายนี้นั้นเขาถนัดเรื่องการทำปืนชนิดลูกโม่มากชนิดหาตัวจับยากเลยทีเดียวซึ่งถ้าเป็นรุ่นเล็กพกพาซ่อนเนียนๆแต่ยิงง่ายไม่ต้องศึกษามากก็ห้ามพลาด M60 เด็ดขาด Smith & Wesson โมเดล 60 ทดสอบโดยพันตำรวจโทอภิชาติเรนชนะครับ 5. ZVI Kelvin ZP98 มาถึงปืนพกซ่อนขนาดเล็กทีเด็ดสัญชาติเช็กจากค่าย ZVI กันบ้างซึ่งกระบอกนี้ทางบริษัทออกตัวว่ากระบอกนี้เล็กที่สุดในขนาดกระสุน.380แล้วซึ่งเท่าที่เห็นนั้นเจ้า Kelvin ZP98 กระบอกนี้นั้นเล็กมากจริงๆแต่ที่สะดุดตามากๆก็คือรูปร่างหน้าตาที่สวยงามมากๆเรียกได้ว่างานประณีตสุดๆไปเลยถือว่าเป็นปืนพกซ่อนขนาดเล็กที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับทางค่าย ZVI กันเลยทีเดียวถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่างขอบคุณ